เจนฝนชุดใหม่มาแรงสวัสดีค่ะวันศุกร์ที่18พฤศจิกายน2565มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยตอนบนของเราในช่วงนี้สร้างความเสียหายแก่พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรไม่ใช่น้อยทั้งที่ฝ่าฟันอุปสรรคในช่วงน้ำท่วมก่อนหน้านี้มาได้แล้วผลผลิตทางการเกษตรที่กำลังจะเก็บเกี่ยวหรือกำลังเข้าสู่ยุ้งฉางกลับต้องมาพบกับความเปียกชื้นจากพิษของฝนหลงฤดูในช่วงนี้ซึ่งจากที่เราได้เฝ้าติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าทั้งจากกรมอุตุนิยมวิทยาและโมเดลสภาพอากาศพบว่าในบริเวณประเทศไทยของเรายังคงต้องพบเจอกับฝนฟ้าคะนองที่จะมีฝนตกหนักมากกว่าชุดนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นเนื่องจากเหตุปัจจัยใดเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดและในช่วงเวลาใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่าในวันนี้มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้ยังคงมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่สำหรับบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าส่วนในบริเวณภาคใต้ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคใต้ตอนล่างในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งซึ่งสอดคล้องกับโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ซึ่งจากโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนทางภาคใต้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณชายฝั่งทางด้านทิศตะวันออกเมื่อถึงเวลา 13 นาฬิกาตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งปริมาณของฝนยังคงกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่เมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกาจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้โดยจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยบางพื้นที่เท่านั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงช่วงดึกจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนได้เริ่มเบาบางลงไปโดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเล็กน้อยบางแห่งในบริเวณภาคกลางและภาคใต้จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวทางกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้คาดหมายเอาไว้ว่าในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของภาคอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรี
พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง ภูเก็ต พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 19-20 พฤศจิกายน 2565 ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างประกอบกับอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงจึงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณตอนล่างของภาคส่วนในช่วงวันที่ 21-24 พฤศจิกายน 2565 หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างจะเคลื่อนผ่านบริเวณปลายแหลมยวนอ่าวไทยตอนบนเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่เลื่อนขึ้นมาพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงส่วนเกษตรกรควรระมัดระวังและป้องกันความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยสำหรับพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วยตลอดช่วงนอกจากนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังโดยในบริเวณประเทศไทยตอนบนให้เฝ้าระวังในบริเวณที่มีหมอกปกคลุมและในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองซึ่งรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณภาคใต้ด้วยเนื่องจากในช่วงดังกล่าวจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ